ห้องนอนนะคะ ห้องนอนมี2 เตียงนะจ๊ะอันนี้เตียงพ่อใหญ่นะคะอันนี้เตียงแม่น้อยพ่อใหญ่นั่งอยู่เดี๋ยวพับข้างหลังพ่อใหญ่ลงมากับเป็นเตียงเนาะจ้ะห้องนอนแม่น้อยกับพ่อใหญ่ก็มีทีวีค่ะมีทีวีมีตู้เก็บเสื้อกันหนาวไปแล้วก็นี่ค่ะดมยินแต่แรกหน้าทีบอีรูมวิคันโซว่าอมวีเทิร์ดอกสุพ่อใหญ่ถามว่ามืออื่นออกจากของเจ้าม่วงบอกว่าแล้วแต่จนกว่าเรื่องสิขึ้นฟังนี่คือห้องน้ำเนาะไม่น้อยอาบไปแล้วค่ะเมื่อกี้พอไม่น้อยห่อนนะคะน้ำร้อนแล้วก็มีแชมพูให้เนาะสะดวกสบายทั้งนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็มีแชมพูให้ล้างหน้าทั้งในเป็นแชมพูอาบน้ำแล้วก็มีแก้วพลาสติกให้นะคะกระดาษทิชชู่มีครบเรียบร้อยของน้ำไม่น้อยอาบไปเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็จะพาพ่อใหญ่ออกไปงานให้เล่าหาห้องสูบบุหรี่ให้เล่านะคะเดี๋ยวก็ไปนัดเจอแม่ยายพินอยู่ตรงหน้าร้านอาหารเนาะจ้ะเนาะเอาละเดี๋ยวแม่จะพาออกไปนะคะจ้ะกินข้าวแล้วก็เลยซื้อบุหรี่พ่อใหญ่กับสนุดให้พ่อใหญ่ใหม่นะคะอันนี้บุหรี่สำหรับพ่อใหญ่เฮาเนาะหมดไป2,000 กว่าโคนนะคะนี่ค่ะสนุดอันนี้ของผัวใหม่เมียเก่าพ่อใหญ่ส่วนอันนี้เป็นของพ่อใหญ่เนาะค่ะสำหรับยาสูบอันนี้เราซื้อมาให้เรากินอยู่ในห้องแค่นี้หมดไปเท่าไหร่คะหมดไป2,087แต่คิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ7,900ค่ะ7,900 บาทได้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะใส่กระเป๋าก่อนนะคะการซื้อของรอบแรกเนาะค่ะอยู่ที่2,070 กว่าคนก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ7,900นะคะก็ได้แค่นี้นะคะไม่ได้จะพอห่มมานำนะคะเพราะว่าเพื่อมาห่อบ่ให้มันแบบโดนนี่อย่างบุบสลายมื้ออื่นไม่น้อยก็จะซื้อเหล้านะคะมื้อนี้ยังบ่ได้ซื้อเหล้าที่จะซื้อกลับบ้านถ้าซื้อก็คือซื้อแค่กินมื้อนี้ในห้องนอนซื้อๆนะจ๊ะส่วนยาสูบพ่อใหญ่พอแล้วอันนี้ก็ของเพิ่นฝากมาซื้อเนาะค่ะเดี๋ยวบัดนี้มื้ออื่นก็ได้เหล้ามาไม่น้อยก็จะมาใส่ในร่องนี้นะคะแล้วก็จะเอาผ้าทบไปทบมาซ้อนไปซ้อนมาบ่ให้มันแตกเสื้อผ้าเฮาก็มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวก็จะงัดเฮาสิเปลี่ยนชุดมื้อนี้เนาะมื้อนี้เฮาใส่แล้วแม่นบ่ซุ่มนี่ไปแต่ใส่มื้ออื่นค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็กลับมาใส่ในนี้ถ้าบ่พอไม่น้อยก็มีกระเป๋าโดเรมอนมีถุงที่เตรียมพร้อมมาอยู่นะคะส่วนรถเข็นนี่ไม่น้อยเอาใส่ในกระเป๋าใบนี้มานะคะตอนมานะคะรถเข็นนี่ไม่ได้เอามาไว้สำหรับขนเบียร์นะคะมื้ออื่นก็จะซื้อเพิ่มค่ะมื้อนี้ซื้อพ่อสังเกตซื้อมื้ออื่นก็จะซื้อเพิ่มอีกเบสเซ็ตมื้อนี้เบสเซ็ตการซื้อคือซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ของเฮาเนี่ยร่วมเบียร์ก็น่าจะมากกว่า 20,000 บาทนะคะก็เดี๋ยวจะใส่เบิ่งอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะคลิปแล้วพี่น้องสำหรับการท่องเรือนะจ๊ะสรุปแล้วไม่ใช่น้อยกับพ่อใหญ่กินหยังบ่ได้เลยนะคะตอนเช้าเพราะว่าเรือมันโยกมากนะคะกับว่าเป็นหยังเสียเงินกับว่าเป็นหยังนะคะเพราะว่ามันดื่มบ่ได้มันก็นี่พึ่งถอนนะคะคือเรือมันโยกแห้งเนาะพ่อใหญ่บ่เคยพาแกมาฉลองวันเกิดแต่เมื่อคืนแกก็กินเต็มที่อยู่นะแกสนุกเต็มที่อยู่แกบอกว่าเป็นครั้งแรกที่แกได้มาครั้งแรกเรือนี้ตั้งแต่แกอยู่ประเทศสวีเดนแกก็ไม่เคยมาเรือนี้ไงก็ถือว่าโอเคเนาะคุ้มค่าอยู่แต่มาแต่เรือเล็กๆแกมาก็อันอื่นไงไม่ใช่ยี่ห้อนี้แต่เมื่อคืนแกก็สนุกเต็มที่เนาะแต่จากที่ว่าแกบอกว่าแกไม่ชอบอะไรที่เรานั่งตอนแรกไม่ฟังเลยอ่ะตอนที่มันยังไม่เปิดผับไม่หรอกแกนั่งได้นานเพราะมีผัวแกด้วยไงมีผัวมึงเป็นเพื่อนไงสภาพน่ะอิดโรยกันทั้งคู่ไม่น้อยนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเมาเรือมันเต้นว่ามันอีหยังนี่ให้กินอันนี้ไม่ยอมกินจะได้ว่าแม่พินเฮ็ดย่ำให้กันยังกินบ่ได้คือเอาโลดเอาลองสักคำนึงไม่เอาไม่ไหวมันกลืนไม่ลงการท่องเที่ยววันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะพี่น้องตอนนี้กำลังกลับค่ะกำลังกลับเพื่อที่ไปคืนรถนะคะตอนนี้ฟังของสวีเดนแล้วเนาะแม่น้อยก็ได้แม่พินค่ะดูแลเพราะว่าแม่พินเพิ่นบ่ดื่มมื้อคืนมีแต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่น้อยแล้วก็แฟนเล่านะดื่มแฟนเล่าก็ดื่มแค่2 แก้วนึงว่าบ่ดื่มมื้อคืนแก้วสุดท้ายแม่น้อยซื้อเครื่องดื่มมาให้แม่พินอยู่แต่ว่าก็บ่แห้งดอกมันเป็นเหมือนมีเหล้าบอกเผาในหั่นน่ะเนาะแก้วสุดท้ายที่ฉันซื้อมาให้อ่ะก็ถือว่ามวนแล้วก็
ขอบคุณมิตรภาพระหว่างเพื่อนฝูงที่ดูแลเนาะเมื่อคืนแม่พินก็ไปนั่งในห้องอยู่เป็นหมู่มื้อเช้ากับไปปลุกเพราะว่าเบิดสภาพกันง่ายเมาเรือทั้งเมาเรือทั้งเมาเหล้ามันบ่เท่าใดเด้แต่ว่าเมาเรือที่มันเมื่อยพี่น้องเอ้ยมันออกทั้งปากทั้งดากโลนตอนเที่ยงแม่พินก็มาปลุกอีกนะคะเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงกินอาหารเที่ยงนะคะแม่พินก็มาปลุกอีกก็ถือว่าโอเคนะคะก็ได้ซื้อเหล้าใส่กระเป๋าแล้วซื้อบุหรี่ใส่กระเป๋าแล้วเหลือแต่เดี๋ยวสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามเขาปิดกี่โมงนะร้านบิวตี้ฟรีเดี๋ยวอีกจัก2 ชั่วโมงอะค่ะตอนนี้ที่ยังอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวอีกจัก2 ชั่วโมงยังสิไปซื้อเบียร์นะคะเพราะว่าถ้าซื้อเบียร์แล้วก็คือบ่กลับเข้าไปในห้องอีกก็สินั่งรออยู่ข้างนอกเลยเพราะว่าบ่อยากเอายังอะบ่อยากเอาลั่งเบียร์ขึ้นลงมันเมื่อยถามว่าเบียร์ถูกบ่ถูกค่ะของทุกอย่างนะคะที่เข้ามาซื้อตรงนี้มันปลอดภาษีนะคะก็ส่งความรักส่งความสุขแบ่งปันถึงญาติพี่น้องทุกคนนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บ